อย่าให้คำของใครมาดับแสงของเราเพราะไม่มีใครรู้จริงๆหรอกว่าเราผ่านอะไรมาบ้างแสงของเราไม่ต้องแรงเท่าดวงอาทิตย์แค่ยังส่องในแบบของตัวเองแค่นั้นก็สวยงามแล้ว